สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระป๋องแป้งนะครับผมเป็นกระป๋องแป้งทาตัวนะครับผมเป็นแป้งเย็นนะครับผมขนาด200 กรัมนะครับจะนำตัวพลาสติกของตัวกระป๋องเนี่ยกลับมาใช้งานกันครับดีกว่าทิ้งไปนะครับก็ช่วยกันได้เยอะนะครับขยะพลาสติกนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระป๋องแป้งพลาสติกครับผม